สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้เราจะมาสอนใส่สูตรโกงในโปรแกรม PSS Emulator นะฮะหรือว่าตัวโปรแกรมเล่นเกมของ PlayStation 1นะครับไม่ยากนะฮะก่อนอื่นก็ให้เข้าเกมก่อนนะฮะผมจะเลือกเกม Castlevania นะกดเข้าไปแล้วก็กดออกนะฮะESC นะครับแล้วก็ไปที่ Option นะฮะเข้าไปที่Cheat Code นะฮะก็เวลาเราเข้าเกมไหนเนี่ยแล้วกดตัว Cheat Code เนี่ยมันจะเป็นสูตรโกงของตัวเกมนั้นๆนะครับฉะนั้นหมายความว่าเราจะเล่นเกมอะไรให้เราเข้าไปก่อนแล้วกดออกมาเพื่อเลือกสูตรโกงนะฮะถ้าเราเลือกสูตรโกงก่อนเลิกเล่นเกมมันจะไม่ขึ้นตัวสูตรโกงนะฮะเพราะมันไม่รู้ว่าจะเราจะเอาเกมไหนนะฮะทีนี้เราก็มาเลือกเอาว่าอยากได้อะไรนะฮะหรือถ้าอยากได้หมดเลยก็ enable all นะฮะกดคลิกสูตรก่อนนะฮะแล้วก็ enable all นะฮะมันจะย้ายมาหมดเลยถ้าอยู่ฝั่งขวานี้ก็คือสูตรคือเลือกใช้สูตรทั้งหมดนะส่วนถ้าเป็น disable all เนี่ยก็คือไม่เอาสูตรทั้งหมดนะแต่ส่วนตัววง enable กับตัวdisable นี่ก็คือเลือกแค่บางสูตรนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลองง่ายๆนะเอาอะไรดีเดี๋ยวขอผมเลือกแป๊บนะอันนี้ละกันเอาซุปเปอร์จามนะกด enable ปึ๊บผิดผมเลือกใหม่ก่อนขอโทษครับซุปเปอร์จามเอาแค่อันเดียวกด enable นะครับก็จะลองแค่อันเดียวกดโอเคแล้วก็เข้าเกมนะฮะเดี๋ยวจะโหลดตัวเซฟที่ผมเล่นนะอันนี้เป็นซุปเปอร์จามนะฮะเราจะโดดสูงไปปกตินะฮะแต่ก็สูงไม่มากเท่าตัวไอเทมเนี่ยอะไรนะจับวิตรีป่ะนี่นะฮะโดดได้สูงเลยนะฮะแล้วถ้าเราไม่อยากได้ละอยากเอาสูตรออกทำไงก็กด ESC อีกรอบนะฮะแล้วก็ไปที่ตัวCheat Code นะแล้วก็เอาคลิกฝั่ง enable นะแล้วกดตัว disable เอาสูตรออกนะกดโอเคแล้วเข้าเกมใหม่นะครับนี่นะฮะมาโดดเหมือนเดิมนะฮะโดดสั้นนะก็ประมาณนี้วิธีเอาใส่โค้ดสูตรโกงนะครับก็มีเท่านี้นะฮะใส่เกมอื่นก็ได้นะแต่ว่าต้องใส่เกมไปก่อนถึงจะออกมาใส่สูตรได้นะไม่งั้นเครื่องมันจะไม่รู้ว่าเราจะใส่สูตรเกมอะไรนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะถูกใจและนำไปใช้กันได้นะฮะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ